สำหรับเพลงอยากบอกว่ารักนะครับเป็นเพลงที่ซินแต่งเก็บไว้มาสักพักแล้วเพลงนี้เนี่ยโดยมุมส่วนตัวของซินแล้วคงไม่ได้เจาะจงเฉพาะแต่ในเรื่องของความรักอย่างเดียวอะไรเงี้ยฮะก็เป็นเหมือนมันเหมือนเป็นห่วงอารมณ์ความรู้สึกหนึ่งมากกว่าที่เราอยากจะส่งความรู้สึกดีๆของเราเองเนี่ยให้กับใครสักคนหนึ่งหรือว่าทุกๆคนโดยที่เราไม่ได้ต้องการหรือว่าหวังสิ่งตอบแทนถ้าถามถึงความแตกต่างของภาพรวมอัลบั้มชุดนี้กับชุดที่แล้วเมลานโคลีนะฮะก็ซินรู้สึกว่าชุดนี้เนี่ยอยากจะทำอะไรที่มันค่อนข้างผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะปล่อยตัวตามสบายๆกระบวนการในการเขียนเพลงของซินก็จะค่อนข้างที่จะเป็นอิสระมากกว่าเดิมก็คือเราอาจจะไม่ได้คิดคอนเซปต์โดยรวมของทั้งอัลบั้มแล้วค่อยมาเริ่มแต่งทีละเพลงจะค่อนข้างตรงไปตรงมามากหน่อยก็คือรู้สึกอย่างไรนะวันที่แต่งอยากจะเขียนเรื่องอะไรก็เขียนมันออกมาจนเสร็จเลยอะไรประมาณนี้